วัสดีค่ะใน EP นี้ค่ะจะเล่าถึงเรื่องประสบการณ์ตายที่หลวงพ่อท่านได้เล่าไว้ว่ามีถึง8วาระใน EP นี้จะเล่าถึงวาระที่4ก่อนนะคะหลวงพ่อค่ะท่านเป็นคนที่เกิดที่เมืองสุพรรณบุรีอำเภอบางปะม้าตำบลบางสาลีหมู่ที่2เกิดในวันที่28มิถุนายนพุทธศักราช2460ในเวลา 7:31 นาทีท่านทราบจากท่านแม่ของท่านว่าก่อนจะเข้าสู่คันท่านแม่ได้ฝันเห็นพระพุทธรูปองค์หนึ่งเป็นทองเหลืองอร่ามลอยมาจากทางด้านทิศตะวันออกเข้ามาทางจั่วบ้านทางทิศเหนือพระพุทธรูปองค์นั้นนอกจากจะเป็นทองสุกเปล่งแล้วยังมีดาวประดับเต็มองค์มีแสงสว่างมากท่านแม่เห็นก็วิ่งเข้าไปที่พระแล้วก็กางแขนออกรับพระพุทธรูปองค์นั้นก็เข้ามาสู่วงแขนอยู่ภายใต้อ้อมกอดของท่านแม่แล้วท่านก็ตื่นหลังจากนั้นท่านก็ตั้งครรภ์เป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นที่เริ่มเข้าสู่การปฏิสนธิในครรภ์มารดาท่านมีประสบการณ์วาระการตายถึง8วาระดังนี้การตายครั้งที่1ในเวลานั้นท่านอายุได้2ปีเศษย่างเข้าปีที่3ตั้งแต่อายุปีเศษพอจะพูดได้บ้างท่านแม่ก็จะเกณฑ์แกมบังคับว่าก่อนจะหลับต้องภาวนาว่าพุทโธแต่ก่อนที่จะสอนภาวนาว่าพุทโธท่านก็ไม่ต้องมีพิธีรีตองอะไรมากไม่ต้องกำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกไม่ใช่หายใจเข้านึกพุทหายใจออกโธถ้าทำอย่างนั้นเด็กๆท่านคงทำไม่ได้แน่ท่านต้องการคำเดียวคือคำว่าพุทโธก่อนจะหลับจะต้องภาวนาให้ท่านได้ยินถ้าหลับก่อนที่จะพูดว่าพุทโธให้ท่านได้ยิน3ครั้งไม่ได้ท่านก็จะปลุกขึ้นมาให้พูดคำว่าพุทโธตามเดิมคือต้องให้ท่านได้ยินคำว่าพุทโธพุทโธพุทโธเพียงเท่านั้นท่านจึงจะหลับได้พออายุ2ปีเศษใกล้อายุถึง3ปีหลวงพ่อก็เริ่มป่วยฉับพลันนั่นคือเป็นโรคท้องร่วงโรคท้องร่วงนี้เกิดขึ้นท่านแม่ก็ให้ลุงมารักษาท่านลุงท่านเป็นทั้งแพทย์แผนปัจจุบันและแพทย์แผนโบราณเป็นหมอที่มีชื่อเสียงมากแต่ว่ายาของท่านก็สู้โรคไม่ได้ในที่สุดหลวงพ่อก็ได้ตายการตายคราวนั้นมีญาติอยู่มากมีท่านย่ามานั่งพยาบาลอยู่ด้วยเมื่อหลวงพ่อตายจริงๆท่านย่าก็กลับบ้านซึ่งจะใกล้เวลาประมาณ5 โมงเย็นแล้วทีนี้พอพ่อกับท่านแม่และท่านย่าเล่าให้ฟังว่าเมื่อท่านย่ากลับไปท่านก็จะอาบน้ำแต่งตัวแล้วจะไปกินข้าวให้อิ่มก่อนแล้วจะกลับมาฟังพระสวดอภิธรรมแต่พอแต่งตัวเสร็จปรากฏว่าท่านลงจากบ้านวิ่งตื้อมาที่หลวงพ่อทันทีบ้านไม่ไกลนักบรรดาพี่น้องทั้งหลายแปลกใจไม่เคยเห็นจริยาของท่านย่าแบบนี้ทุกคนก็วิ่งตามมาดูรู้สึกว่าท่านย่าอาจจะเสียใจที่ท่านตายและเรื่องร้ายอาจจะเกิดขึ้นที่บ้านท่านจึงวิ่งมาท่านย่าขึ้นมาบนบ้านท่านแทนที่ท่านจะนั่งตามปกติคือชอบนั่งพับเพียบแต่วันนั้นพอขึ้นมาท่านนั่งสมาธิ2 ชั้นแล้วก็ถามว่าลูกของกูป่วยไข้ไม่สบายเท่านี้มึงรักษากันไม่ได้หรือทำไมปล่อยให้ลูกของกูตายท่านพ่อก็บอกว่าคุณแม่ครับคุณแม่ก็มารักษาด้วยตัวเองมาพยาบาลด้วยตนเองก็ทราบอยู่แล้วเสียงท่านผิดแผกจากเดิมไปเป็นลักษณะของผู้ชายพูดจาห้าวหาญบอกว่ากูไม่ใช่แม่ของมึงกูคือพระอินทร์เป็นพ่อของเจ้าเด็กคนนี้เจ้าเด็กคนนี้เป็นลูกของกูมานับเป็นแสนชาติทำไมเท่านี้พวกมึงรักษากันไม่ได้หรือแล้วท่านก็เรียกหมอที่ท่านลุงเข้ามาถามว่าทำไมโรคแค่นี้เองรักษาไม่ได้หรือโรคไม่หนักหนานักท่านลุงก็บอกว่าเกินวิสัยของผมแล้วครับมันเร็วเหลือเกินยาสู้ไม่ได้ท่านก็เลยบอกว่าถ้าอย่างนั้นเองไปเอาน้ำมนต์มาเมื่อทำน้ำมนต์เสร็จท่านก็บอกว่าเลื่อนเด็กเข้ามาใกล้ๆค่ะเขาก็เลื่อนศพของท่านเข้าไปท่านเอามือลูบไปที่ครั้งหนึ่งพร้อมกับเป่าและนั่งมองประเดี๋ยวหนึ่งท่านก็ลูบไปครั้งหนึ่งแล้วก็เป่าแล้วก็นั่งมองประเดี๋ยวหนึ่งท่านก็ลูบไปครั้งหนึ่งแล้วก็เป่าพอ3 ครั้งนั้นท่านก็อมน้ำประเดี๋ยวก็เป่าพรวดเป่าไปครั้งแรกไม่มีอะไรผิดปกติพอเป่าครั้งที่2ปรากฏว่าเด็กที่ตายได้ลืมตาขึ้นขยับมือได้พอเป่าครั้งที่3ปรากฏว่าเด็กลุกขึ้นพูดจาได้ตามปกติ
อาการโรคต่างๆที่เป็นหายไปหมดหลังจากนั้นท่านประกาศว่าต่อแต่นี้ไปถ้าเด็กคนนี้เป็นอะไรถ้าเห็นว่าจะเกินวิสัยที่จะเยียวยาได้ให้จุดธูปบอกท่านจะมารักษาให้แล้วท่านก็มองมาที่เด็กเรียกเข้ามาใกล้ๆให้หันหน้ามาแล้วบอกว่าเจ้าจงจำไว้นะว่าพ่อนี่คือพ่อของเองเป็นลูกของพ่อมานับแสนชาติพ่อนี้คือพระอินทร์ต่อไปนี้ถ้ามีความกลัวอะไรเกิดขึ้นหรือมีการขัดข้องอะไรก็ตามจงนึกถึงพ่อจะมาหาทันทีถ้ากลัวผีพ่อจะช่วยขับผีถ้ากลัวหมาบ้าพ่อจะช่วยขับหมาบ้าเวลานั้นท่านทั้งกลัวผีทั้งกลัวหมาบ้าปกติก็กลัวผีอยู่มากสมัยเด็กๆอยู่บ้านคนเดียวไม่ได้เวลาท่านนั่งอยู่ข้างล่างนั่งอยู่คนเดียวไกลผู้ใหญ่เป็นไปไม่ได้สำหรับสุนัขนี้ผู้ใหญ่เขาชอบหลอกกันว่าหมาบ้าจะกัดเด็กเลยมีอารมณ์กลัวหมาบ้าเข้าไปอีกหลังจากนั้นท่านย่าก็ลาไปปกติหลวงพ่อเป็นคนกลัวผีบางวันท่านพ่อท่านแม่พี่ท่านออกไปข้างล่างท่านอยู่ข้างบนท่านสั่งว่าอย่าไปไหนนะอย่าไปเที่ยวอย่าไปเล่นจะหล่นใต้ถุนจะเจ็บคำสั่งหลวงพ่อก็ถือว่าเป็นคำสั่งแต่เป็นคำสั่งของผู้ใหญ่ก็ต้องปฏิบัติตามเมื่อท่านอยู่คนเดียวก็กลัวผีถ้าจะลงไปก็กลัวถูกตีในที่สุดก็แก้ปัญหาช่วยตัวเองโดยการนึกถึงพ่อพระอินทร์ว่าขอท่านมาช่วยโปรดด้วยเวลานี้กลัวผีแล้วพอนึกปั๊บก็เห็นท่านพระอินทร์ทันทีเราเข้าใจกันว่าพระอินทร์ตัวเขียวท่านก็มาตัวเขียวๆแล้วก็มาบอกว่าไม่ต้องกลัวพ่อมาแล้วผีมาไม่ได้ผีทั้งหมดสู้พ่อไม่ได้และในบางครั้งท่านมีภารกิจท่านก็จะบอกว่าพ่อต้องรีบกลับแต่สองคนนี้จะช่วยดูแลลูกสองคนเป็นผู้หญิงสาวแล้วก็สวยใส่ชฎาด้วยทั้งตัวและเสื้อผ้าเต็มไปด้วยเพชรพราวๆระยับหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสท่านบอกว่าคนนี้เป็นแม่ของเจ้ามาหลายแสนชาติเพราะเป็นชายาของพ่อและคนนี้เป็นพี่สาวของเจ้ามาหลายแสนชาติเหมือนกันท่านจะช่วยสงเคราะห์ต่อไปนี้ถ้าพ่อมีธุระจะให้แม่กับพี่มาก็คุยกันแบบธรรมดาหลวงพ่อก็ชอบคนสวยๆท่านก็ยิ้มแย้มแจ่มใสท่านถามว่านี่สวยไหมตรงนี้สวยไหมเพชรตรงนี้ดีไหมท่านก็ชวนคุยหลวงพ่อก็มีความเพลิดเพลินมีความสุขแต่คุยไม่นานนักท่านก็ไปจับนอนที่ตักแล้วรู้สึกว่าเนื้อของท่านจะนิ่มกว่าเนื้อของแม่ในชาตินี้มากและมีความอบอุ่นเป็นพิเศษท่านลูบไปลูบมาประเดี๋ยวหลวงพ่อก็หลับนี่เป็นเรื่องราวของเทวานุภาพวันต่อๆมาบางครั้งเวลาหลวงพ่อท่านอยู่คนเดียวก็มีความรู้สึกว่ามีลุงมา1 คนมาอยู่เป็นเพื่อนลุงคนนี้เป็นลุงในชาตินี้ตายไปแล้วสมัยเมื่อท่านมีชีวิตอยู่ท่านรักมากและเคยขอพ่อขอแม่ท่านว่าจะขอหลวงพ่อให้มาเป็นลูกของท่านเพราะท่านไม่มีลูกท่านพ่อท่านแม่ก็อนุญาตยกให้เป็นลูกบางทีหลวงพ่อนั่งข้างนอกท่านลุงก็จะมานั่งนอนอยู่ในห้องมีเสียงกรนให้ได้ยินจำได้ว่าเป็นเสียงลุงได้รับกลิ่นตัวก็จำได้ว่าเป็นกลิ่นตัวท่านก็หมดความกลัวบางขณะเดินไปไหนตอนที่เป็นโตเป็นหนุ่มแล้วก็เกิดความกลัวขึ้นมาก็รู้สึกว่ามีคนเดินตามมาข้างหลังแต่มองไม่เห็นตัวบางทีหลวงพ่อก็แกล้งบอกว่าอ้าวเดินมาข้างหน้าบ้างสิเดินแต่ข้างหลังอย่างเดียวได้ยังไงก็รู้สึกว่าคนเดินหลีกไปข้างทางขวาไปทางข้างหน้าแล้วก็มีเสียงเดินข้างหลังบางคราวก็จะมีเสียงคุยกระเจ้ากระแจ๊กหัวเราะต่อกระซิกลักษณะคล้ายๆการขบขันเหลือเกินที่จะกลัวความจริงหลวงพ่อก็เป็นหนุ่มแล้วแต่ก็ยังหวาดกลัวอยู่บ้างแต่ลักษณะนิสัยของหลวงพ่อจะเป็นลักษณะนิสัยของคนดื้อถ้าก้าวเท้าก้าวแรกออกแล้วจะไม่ยอมถอยกลับหลังจะไปไหนก็ต้องไปให้ได้ค่ำมืดแค่ไหนก็ตามฉะนั้นเสียงคนติดตามจึงมีอยู่เสมอมีคราวหนึ่งที่หลวงพ่อเดินตรงไปตรงนั้นมันมืดมากมีสุมทุมพุ่มไม้พอเข้าเขตนั้นก็ชักไม่ไว้ใจตาก็มองที่จุดนั้นมือหนึ่งก็ดึงปืนออกจากกระเป๋าอีกมือหนึ่งก็มีมีดถือว่าถ้ามีข้าศึกมาก็ต้องยิงกันถ้ายิงไม่ออกก็ต้องฟันกันพอคิดเช่นนั้นก็มีเสียงหัวเราะครืนๆขึ้นมาจึงถามว่าใครมาหัวเราะทำไมท่านแม่และท่านพี่หรือมีเสียงตอบกลับมาว่าน้องท่านจึงถามต่อว่าน้องมีกี่คนและรูปร่างหน้าตาเป็นอย่างไรทั้งหมดก็แสดงปรากฏตัวให้เห็นชัด
กลางคืนมืดๆก็เหมือนมีไฟสัก2,000แรงเทียนเห็นชัดมากหน้าตายิ้มแย้มแจ่มใสเธอแต่งตัวเป็นนางฟ้าไม่ใช่คนเป็นอันว่าการตายของหลวงพ่อครั้งแรกท่านเป็นเด็กไม่รู้ภาษีภาษาก็อาศัยคำว่าภาวนาพุทโธโดยไม่ตั้งใจอะไรเป็นการบังคับของท่านแม่ซึ่งได้ประโยชน์ใหญ่มากเวลาที่หลวงพ่อตายแล้วฟื้นขึ้นมาใหม่ทำให้รู้จักเทวดารู้จักพระอินทร์รู้จักนางฟ้าฉะนั้นท่านจึงเชื่อว่าเทวดามีจริงทั้งที่เวลานั้นท่านไม่เคยฟังเทศน์ที่พระพุทธเจ้าตรัสว่าเทวดามีจริงการตายครั้งที่สองเป็นการตายเมื่อวัยเด็กอายุ12ปีด้วยโรคอหิวาตกโรคโรคนี้แปลตามศัพท์แปลว่าโรคลมที่มีพิษเหมือนงูพิษท่านจะป่วยก่อนตาย1 วันตอนนั้นอยู่ที่จังหวัดสุพรรณบุรีตำบลสาลีอำเภอบางปลาม้าตอนบ่ายก่อนวันตายนักเลงสุราเขาหาหอยโข่งจากกลางนามาพร่ากินเหล้าเมื่อทำเสร็จกันแล้วก็เรียกให้ท่านกินแต่ทว่าท่านไม่ได้กินเหล้าบ้านท่านทั้งหมดไม่มีใครกินเหล้าเลยชอบกินแต่หอยโข่งพร่าเนื้อออกรสหวานอร่อยมากเขาพร่าแบบขี้เมากินเสียจนเต็มอัตราศึกเมื่ออิ่มแล้วก็จะวิ่งเล่นไม่มีอะไรแสดงว่าจะท้องเสียแต่ทว่าเวลานั้นชาวบ้านกำลังตายด้วยโรคอหิวากันเกลื่อนกลางคืนจะหาคนเดินเที่ยวเตร่ไม่ได้ตำบลนั้นตำบลใกล้เคียงเงียบสงัดสุนัขหอนตั้งแต่หัวค่ำตลอดแจ้งวันรุ่งขึ้นตอนเช้าเวลา9 นาฬิกาก็เริ่มปวดท้องแล้วก็เริ่มถ่ายแบบไม่มีเสียงสะบัดเป็นสัญลักษณ์ของอหิวาตกโรคเมื่อถ่ายครั้งแรกก็เรียนให้ท่านแม่ทราบท่านก็จัดยามาให้และใช้ให้คนไปตามท่านลุงที่เป็นหมอท่านลุงที่เป็นหมอมีชื่อเสียงมากมีความรู้ทั้งแพทย์แผนโบราณและปัจจุบันกว่าท่านลุงจะมาก็ถ่ายท้องเป็นวาระที่3มีอาการเพลียมากไม่มีแรงท้องก็ปวดมากจนถึงผิวหนังตึงภายในมีความร้อนมากผ้าที่นุ่งก็ต้องวางทาบไว้ขมวดไว้หรือรัดเข็มขัดก็ไม่ได้เพราะมันปวดเกินกว่าที่จะทำอย่างนั้นได้เมื่อท่านลุงมาถึงก็ฉีดยาให้1 เข็มค่อยมีความสบายใจเมื่อท่านแม่ให้กินยาแล้วก็นำพระพุทธรูปองค์ที่ท่านรักมากที่สุดมาวางไว้ทางขวามือพอเห็นถนัดท่านก็จุดธูปที่มีกลิ่นหอมมากเห็นเป็นธูปแขกหอมชื่นใจพอท่านแม่จัดเรื่องพระเสร็จก็บอกให้ท่านภาวนาว่าพุทโธนะลูกภาวนาไว้และจำรูปพระให้ติดตาเมื่อหลับตาจงนึกถึงภาพพระเมื่อลืมตาก็จงดูพระไว้ภาวนาไว้พระจะช่วยให้ลูกหายเร็วๆจะได้ไม่เจ็บท้องเมื่อท่านแม่สั่งให้ท่านภาวนาท่านอยากให้อาการปวดท้องมันหายเพราะมันทรมานเหลือเกินท่านมองดูพระองค์ที่ท่านรักฉันก็รักท่านมากสีเหลืองอร่ามยิ้มสวยกลิ่นธูปก็หอมตลบท่านสบายใจเมื่อหลับตาก็เห็นเป็นภาพพระลอยมาที่หน้าภาวนาไม่กี่ทีอาการปวดท้องรู้สึกคลายลงพร้อมเห็นภาพพระที่ลอยตรงมาข้างหน้าสวยมากขึ้นทุกทีเดิมเป็นสีเหลืองธรรมดาต่อมาเพิ่มความสดใสขึ้นทีละน้อยจนเห็นชัดต่อมาเกิดเป็นแสงประกายเพชรอย่างดีที่ถูกแสงไฟและเป็นประกายแพรวๆไปทั้งองค์ใจท่านเพลิดเพลินกับความสวยงามของภาพพระเลยลืมความเจ็บปวดเสียสิ้นมันไม่มีเวลารู้สึกเจ็บปวดเลยเวลาผ่านไป9 นาฬิกาเศษท่านลืมมองดูคนที่มาและภาพต่างๆสายตามันสั้นเข้ามาทุกทีช่วงเวลา 2-3 นาทีก็มองอะไรไม่เห็นเลยแต่ใจสบายสิ่งที่เสียดายมากที่สุดคือท่านมองไม่เห็นพระองค์ที่ท่านรักท่านเลยหลับตาความรู้สึกสมบูรณ์สติสัมปชัญญะปกติอาการปวดไม่มีท่านเลยคิดว่าเมื่อไม่เห็นไม่เป็นไรท่านแม่บอกว่าจะอยู่ที่ไหนก็ตามเราภาวนาพุทโธพระท่านจะไปหาทันทีท่านคิดได้ก็เลยภาวนาเรียกพระขอให้ท่านมาหาพอภาวนาได้สัก3 ครั้งปรากฏว่าพระมาท่านไม่ใช่พระพุทธรูปแต่เป็นพระสงฆ์มีรูปร่างสวยงามมากนิ้วแขนขาทุกส่วนกลมไปหมดไม่มีเป็นเหลี่ยมเหมือนของท่านริมฝีปากแดงน้อยๆกำลังน่ารักเนื้อเต็มไม่มีส่วนไหนพร่องพระท่านเห็นหลวงพ่อยิ้มแต่ท่านไม่พูดท่านยิ้มตลอดปกติหลวงพ่อเป็นคนที่ยิ้มเจอใครก็ต้องยิ้มเวลายิ้ม3 คราวถ้าเกิดใครไม่ยิ้มรับท่านก็จะไม่ยิ้มให้ใครอีกเลยเดินวนไปเวียนมาอยู่พักหนึ่ง
เห็นมันสบายไม่เจ็บไม่ปวดไม่เมื่อยมีความสบายชักอึดอัดที่ยืนอยู่บนบ้านอยากจะลงไปเดินเล่นข้างหลังบ้านเพราะที่นั่นเย็นสบายดีแต่การออกไปนอกบ้านต้องลาท่านแม่ท่านจึงเข้าไปลาท่านแม่ที่หลังบ้านท่านแม่ไม่ยอมพูดด้วยท่านได้แต่มองเจ้าร่างที่นอนแน่นิ่งเอามือไปจับตัวท่านแม่ท่านก็ไม่หันกลับมามองไปลาท่านลุงก็ไม่มีใครสนใจท่านเลยเมื่อไม่มีใครให้ลาท่านก็เดินลงบันไดไปอยู่ที่ด้านหลังบ้านได้ยินเสียงบางคนที่บนบ้านร้องไห้รู้สึกแปลกใจว่าเขาร้องไห้ทำไมไม่มีใครตายสักคนยืนอยู่หลังบ้านสักครู่เห็นคนเดินมาจากทิศใต้เป็นแถวยาวเหยียดคิดในใจว่าพวกนี้เขาจะไปไหนกันเมื่อพวกเขามาใกล้ก็เห็นชาย4 คนมาคุมตัวคน4 คนนุ่งผ้าเขียวเหมือนกันตัวใหญ่มากสูงมากพวกที่เดินตามมาหัวแค่เอวเขาเท่านั้นเองท่านเห็นเขาตัวใหญ่ก็เลยทำตัวใหญ่สูงขึ้นเท่าเขามั่งชาย4 คนนั้นคนหนึ่งนำหน้ามีสมุดข่อยในมืออีก2 คนเดินขนาบข้าง2 ข้างคนที่4เดินท้ายแสดงว่าควบคุมกันหนีเมื่อหัวหน้าใหญ่มาท่านก็เข้ายกมือไหว้ถามว่าคุณลุงจะไปไหนกันครับคุณลุงมองหน้าท่านแล้วก็เปิดสมุดข่อยแล้วบอกว่าชื่อเธอไม่มีในบัญชีเข้าบ้านไปเสียเถิดหลานเดี๋ยวแม่จะบ่นหาแล้วท่านก็จูงมือมาให้ที่บันไดแล้วกลับไปนำขบวนเดินต่อไปท่านแปลกใจว่าตาลุงนี่ท่าจะยังไงเสียแล้วถามว่าไปไหนกลับมาบังคับให้ท่านเข้าบ้านต้องถามเอาความให้ได้จึงเดินตามออกไปก็เห็นคนเดินผ่านหน้าเป็นคนที่รู้จักกันหลายคนเขาตายไปแล้วหลายวันนี่ก็เลยสงสัยว่าเขาตายไปแล้วเขามาเดินอยู่ได้อย่างไรพอคนที่ขนาบข้างและคนท้ายมาถึงท่านก็เข้าไปถามเขาอย่างนั้นเขาก็ทำอย่างเดียวกันก็เลยสงสัยใหญ่เมื่อเขาเดินห่างไปสักประมาณครึ่งกิโลเมตรท่านก็เลยเดินสะกดรอยตามเขาไปเดินไปทางทิศเหนือไม่ไกลนักก็เข้าป่าไผ่มีทางเล็กๆเดินคดเคี้ยวไปตามทางมีเขาต่ำๆขวางระยะทางบ้างข้ามเขาไปประมาณ10 ลูกในที่สุดก็มาถึงเขาใหญ่และสูงมากหัวหน้าก็ขึ้นไปถึงยอดเขากลางบัญชีออกมาตรวจพลเมื่อถึงคนสุดท้ายก็บอกว่าครบก็พอดีท่านโผล่ขึ้นไปให้4 ท่านรู้สึกมีอาการตกใจมากถามว่าพ่อหนูมาทำไมท่านจึงบอกว่าก็ผมถามคุณลุงว่าไปไหนคุณลุงไม่บอกผมก็ต้องตามดูให้หายสงสัยแล้วท่านถามว่าพวกเขาจะไปไหนกันครับคุณลุงฟังแล้วก็พากันหัวเราะฟันขาวด้วยที่ตัวแกดำมากก็ตอบว่าลุงไปรับพวกนั้นเขามาส่งนรกท่านจึงถามว่าเอาที่คนมาส่งนรกเขาทำความผิดอะไรท่านลุงตอบว่าคนนี้เขาเคยถูกลงโทษในนรกมาแล้วเมื่อหมดโทษเขาก็ให้ไปเกิดเพื่อทำความดีกับทำตนเลวทรามไม่เคารพศีลธรรมขาดความเมตตาปราณีทำชั่วอีกก็นำมาลงโทษอีกว่าแล้วลุงก็ชี้ให้ดูทางทิศเหนือต้องลงจากเขาไปก่อนถึงจะถึงผืนแผ่นดินใหม่นรกไม่ได้อยู่ใต้ดินที่พิภพต่างหากจากมนุษย์มองไปตามเห็นแผ่นดินใหญ่โตกว้างขวางมีอาคาร3 หลังมีคนยืนอยู่ทางด้านซ้ายหลายพันคนมีคนโตๆอย่างพวกคุณลุงมากมายยืนถือหอกหน้าทะมึนทึงในอาคาร3 หลังนั้นหลังกลางเป็นหลังที่ใหญ่ที่สุดมีคนเข้าออกไม่ขาดสายมีคนตัวโตเดินนำเข้าไปทีละกลุ่มพวกที่สวนออกมามีคนหัวโตเดินนำหน้าเมื่อออกจากอาคารเดินเลี้ยวซ้ายไปทางทิศตะวันออกเรื่องทิศเนี่ยเทียบกับทางเมืองมนุษย์สำหรับนรกสวรรค์พรหมหรือนิพพานไม่มีอาทิตย์เป็นเครื่องวัดทิศทางเมื่อเห็นคนเขาเข้าออกอาคารหลังนี้ก็สงสัยถามคุณลุงว่าคุณลุงครับพวกเขาเหล่านั้นเข้าไปในบ้านหลังนั้นทำไมแล้วพวกที่ออกมาดูท่าทางอิฐโรยหน้าตาเศร้าส้อยเข้าไปทางไหนกันคุณลุงหัวหน้าก็บอกว่าเมืองนี้เขาเรียกว่าเมืองนรกแล้วชี้ไปทางคนที่ยืนคอยอยู่หลายพันคนบอกว่าทุกคนที่ยืนคอยนั้นเขาจะรอคอยการตัดสินของพระยายมราชพวกที่เข้าไปจะถูกพระยายมราชเรียกตัวชำระโทษตามความผิดพวกที่ออกมาและเดินไปทางทิศตะวันออกนั้นพวกนี้พระยายมราชชำระคดีแล้วจะนำไปลงโทษตามความผิด
พวกที่ออกมาและเดินไปทางทิศตะวันออกนั้นพวกนี้พญายมราชชำระคดีแล้วก็จะนำไปลงโทษพูดแล้วก็ชี้มือไปทางทิศตะวันออกเมื่อมองตามไปก็เห็นเป็นทุ่งกว้างหาที่สุดมิได้มีแสงไฟพุ่งขึ้นสูงบริเวณแสงไฟก็ไกลแสนไกลไม่รู้ที่สุดของบริเวณนั้นอยู่ที่ไหนท่านบอกว่าตรงนั้นที่เรียกว่านรกเป็นสถานที่ลงโทษคนที่ทำความชั่วเมื่อสิ้นลมปราณแล้วเขาก็จะนำมาลงโทษที่นี่ท่านจึงถามว่าเขาลงโทษเขาทำอะไรกันบ้างคุณลุงตอบว่าโทษที่เหมือนกันหมดก็คือถูกไฟเผาเหมือนกันแต่ความร้อนของไฟไม่เท่ากันคนที่ทำชั่วมากมีไฟแห่งความร้อนมากกว่าคนที่ทำชั่วน้อยนอกจากนั้นไฟยังมีประหารด้วยอาวุธแต่ทว่าพวกนี้ไม่มีการตายต้องเจ็บต้องร้อนตลอดเวลาเป็นการลงโทษเพื่อให้เข็ดหลาบท่านจึงขออนุญาตลงไปดูลุงทั้งสี่ต่างแสดงอาการเดือดร้อนใจมากพร้อมกันบอกว่าไม่ได้ถ้าหลานลงไปลุงทั้งสี่คนจะถูกลงโทษอย่างหนักท่านจึงถามว่าเพราะอะไรคุณลุงจึงต้องโดนลงโทษและใครเป็นคนลงโทษคุณลุงครับคุณลุงตอบว่าเพราะนี่เป็นกฎแห่งเมืองนี้มีอยู่ว่าคนก่อนที่จะตายถ้าภาวนาพุทโธหรืออรหังถ้าลุงอนุญาตให้เข้าไปดินแดนนรกท่านพญายมราชจะลงโทษลุงอย่างหนักท่านจึงบอกว่าเมื่อคุณลุงไม่ได้จับตัวผมทำไมคุณลุงจะต้องโดนลงโทษคุณลุงจึงตอบว่าไม่ได้หลานมาขณะที่ลุงนำคนไปถ้ามาเองจะลงไปเองไม่เป็นไรพอทำท่าจะลุกขึ้นเดินลงไปคุณลุงก็พากันกั้นไม่ให้ลงแล้วถามว่าอยากดูนรกขุมไหนท่านถามว่านรกมีกี่ขุมคุณลุงตอบว่านรกขุมใหญ่มี8ขุมนรกบริวารมีอีกขุมละ16ขุมยมโรกีนรกก็มีอีก10ขุมท่านจึงบอกว่าอยากดูนรกขุมใหญ่1ขุมจะได้ทราบว่าเขาทำกันอย่างไรคุณลุงชี้มือมานรกขุมที่1อยู่ตรงนี้ก็เห็นชัดเหมือนไปยืนอยู่ที่ปากขุมภาพในนรกขุมนี้ไม่มีอะไรน่าสนุกเลยคนลงไปนอนอยู่ในทะเลเพลิงสูงเท่าหัวหลายเท่ามีสรรพอาวุธนานาชนิดสับฟันตลอดเสียงร้องระงมไปหมดไฟก็ไหม้อาวุธก็ประหารตายก็ไม่ตายขนาดถูกหอกแทง3-4 เล่มแทงทะลุพรุนไปหมดเผาไฟก็เผาแต่ไม่มีใครตายถูกฟันหัวขาดมันก็กลับไปติดกันทันทีไม่รู้จักตายดูแล้วน่าสลดใจคุณลุงบอกว่าหมดเวลาแล้วทางเมืองมนุษย์เกือบสว่างแล้วหลานต้องรีบกลับแต่จำทางเดิมไม่ได้แล้วคุณลุงจึงให้คนที่คุมท้ายแถวมาส่งเขาก็จับขา2 ขาเอาตัวเหวี่ยงขึ้นพาดบ่าพาวิ่งขึ้นเขาลงเขาพอมาถึงประตูหน้าบ้านก็เหวี่ยงเข้าประตูไปก็มีความรู้สึกว่าทางร่างกายลืมตาขึ้นเห็นคนเต็มบ้านรู้สึกกระหายน้ำจัดเห็นพ่อหนุ่มคนหนึ่งอายุเกือบ30 ปีนั่งมองอยู่ข้างๆจึงบอกขอน้ำสักขันจะกินให้สมที่กระหายพอได้ยินเท่านั้นเขาก็กระโดดพลุ้งข้ามไปร้องเสียงดังว่าผีหลอกขนาดนั่งอยู่ข้างหน้าตั้งนานไม่กลัวพอฟื้นคืนชีพกลับถูกหาว่าเป็นผีเมื่อทุกคนได้ยินเสียงร้องว่าผีหลอกก็เข้าใจว่าฟื้นแล้วเพราะหลังจากที่ท่านตายไม่นานนักพระผู้ที่ทรงคุณธรรมวิเศษได้เข้าฌานสมาบัติมีศักดิ์เป็นลุงท่านบอกให้ปล่อยร่างไว้ตามนั้นเด็กจะฟื้นขึ้นมาก่อนสว่างคนที่อยู่กันเต็มบ้านคืนนั้นเขาอยากจะเห็นการฟื้นลุงท่านให้โอนเขาน้ำสะอาดเอาน้ำฝนมา1 ขันใหญ่มาให้ท่านก็กินเสียจนหมดขันเมื่อกินแล้วก็ลุกขึ้นคุยตามธรรมเนียมของคนตายแล้วฟื้นอาการป่วยที่เป็นก่อนตายไม่มีอาการปรากฏอีกเลยร่างกายสบายทุกคนก็ต่างสนใจเรื่องที่ไปพบมาต่างก็มาถามท่านแม่ว่าเรียนมาจากไหนท่านแม่ก็บอกว่าเรียนมาจากหลวงพ่อปานวันต่อมาพวกที่กลัวตายก็พากันมาเรียนเป็นการใหญ่เมื่อฟื้นคืนชีพแล้วความชินของอารมณ์ความมั่นใจในพระพุทธคุณทุกวันท่านอยากเห็นพระองค์นั้นท่านก็รักษาอารมณ์นั้นและรักษาจนมาถึงกระทั่งบวชพระท่านชอบท่องเที่ยวอย่างนี้ท่านรักพระพุทธเจ้าที่มีรูปร่างสวยงามมีรัศมีสว่างผ่องใสท่านต้องการเห็นพระพุทธเจ้าทุกวันบางวันถ้าว่างท่านก็จะนั่งหลายๆชั่วโมงเห็นพระท่านก็ดีใจ
ถ้าเกิดนึกถึงพระพุทธเจ้าท่านก็จะมาทันทีเพียงนึกอยากเห็นท่านเท่านั้นไม่ต้องออกปากท่านก็จะมาทันทีซึ่งหลวงพ่อรักพระพุทธเจ้ามากทุกวันถ้าถูกใครทำให้ไม่สบายใจท่านก็จะหาที่ปลอดคนแล้วก็ยกมือไหว้ขึ้นฟ้ากราบภาวนาว่าพุทโธ3 ครั้งก็จะเห็นพระพุทธเจ้ามาทันทีพอท่านมาก็มีความสุขใจเห็นท่านยิ้มก็รู้สึกหมดทุกข์ใจไปการไปท่องเที่ยวนรกของท่านเป็นเวลาไม่แน่นอนนักบางทีท่านอยากจะไปก็วางงานที่ทำอยู่แล้วก็ภาวนาพุทโธ3 ครั้งพระพุทธเจ้าท่านก็มาท่านจึงบอกว่าท่านอยากไปดูนรกพระพุทธเจ้าท่านทรงยิ้มท่านก็นั่งอยู่ที่เคยนั่งพอเห็นว่านรกคุมไหนเขาทำอะไรกันท่านก็จะเห็นตามใจบางทีก็เหมือนกับว่าไปอยู่ในสถานที่นั้นแต่ทว่าท่านก็ไม่เคยขอพระพุทธเจ้าให้พาไปสวรรค์หรือพรหมโลกเพราะตอนนั้นท่านไม่มีความรู้เกี่ยวกับเรื่องนี้ท่านเคยไปเที่ยวแต่นรกก็จะไปเที่ยวแต่นรกเท่านั้นซึ่งเมืองนรกก็จะมีคนที่ลงไปใหม่ในทุกๆวันการตายครั้งที่3ตอนนั้นท่านอายุได้14 ปีท่านอยู่กับเพื่อนรุ่นพี่คนหนึ่งเขาอายุได้19หรือ20 ปีเขาเป็นหนุ่มแต่ตอนนั้นท่านจะชอบเล่นกีฬาทางบกกีฬาทางน้ำการออกกำลังกายเป็นปกติวิ่งไม่พอกระโดดโลดเต้นไม่พอก็จะคว้าจอบมาฟันดินปลูกผักปลูกหญ้าแล้วก็ตักน้ำรดทุกอย่างมีโอกาสได้ออกกำลังกายท่านชอบหมดฉะนั้นเรื่องความเข้มแข็งของร่างกายเป็นของไม่หนักใจวันนั้นท่านผู้ใหญ่ไม่มีใครอยู่เลยไปธุระกันหมดเหลือแต่ท่านกับเพื่อนรุ่นพี่2 คนเท่านั้นอยู่ๆพอตอนเย็นมันท้องทั้งถ่ายทั้งอาเจียนถ่ายพลึดพลาดท่านถ่าย3 ครั้งก็เริ่มหมดแรงเพราะในท้องไม่มีอะไรจะถ่ายแล้วก็อาเจียนด้วยท่านแพทย์ผู้ทรงคุณวุฒิ 2-3 ท่านให้การรักษาความจริงโรคอย่างนี้ยาของท่านเคยใช้หายชะงัดแต่ว่าวันนั้นรักษาไม่ได้ผลเลยยากินก็ดียาฉีดก็ดีการนวดเฟ้นคั้นทำทุกอย่างก็ไม่มีทางที่จะฟื้นหรือดีขึ้นเลยโรคไม่คลายตัวท่านก็เพลียเพื่อนเขาที่เป็นหนุ่มกว่ารู้สึกว่ากำลังจะดีกว่าเขาก็เพลียเหมือนกันแล้วท่านก็เคลิ้มหลับไปเวลานั้นเป็นเวลาของเดือน11น้ำนองเผอิญน้ำท่วมใหญ่เข้ามาใกล้พื้นที่บ้านขณะที่เคลิ้มไปพอเพลียก็เห็นเรือลำหนึ่งเป็นลักษณะเดินเดินทะเลเป็นเรือไม้ใหญ่หัวสูงทาสีขาวเทียบท่ามาหน้าบ้านท่านก็นึกว่าคลองมันเล็กทางเข้าบ้านเราเรือใหญ่ขนาดนี้จะเข้ามาไม่ได้แต่เรือลำนี้เข้ามาได้อย่างไรเข้ามาเทียบชานบ้านมีคน4 คนก้าวขึ้นมาจากเรือคน4 คนรูปร่างหน้าตาดีมากผิวพรรณก็ดีเป็นคนหนุ่มแต่ว่าเครื่องแต่งตัวเหมือนกันหมดคือสีแดงกางเกงขายาวสีแดงเสื้อแขนสั้นแค่ศอกสีแดงหัวโพกศีรษะสีแดงแต่ทว่าตอนก้าวขึ้นมาบนบ้านผ้าไม่ได้โพกศีรษะเขาคล้องคอเป็นผ้ายาวๆคล้ายผ้าของม้าแบบนั้นแต่พื้นเป็นสีแดงหมดพอก้าวขึ้นมาทั้ง2 คนแรกเข้ามาใกล้ตัวท่านห่างสัก1 วา2 คนยืนลิบชิดชานบ้านชิดเรือพอ2 คนก้าวเข้ามาก็ถามว่าพี่นี่2 คนนี่หว่าทั้ง2 คนข้างหลังบอกว่ามารับได้เลยไม่มีพิษไม่มีสงอะไรไม่ต้องปล้ำกันละง่ายแต่คน2 คนที่จะเข้ามาก่อนดูอย่างพินิจพิจารณาสัก1 นาทีเห็นจะได้เขาก็มามองดูท่านแล้วมองดูเพื่อนรุ่นพี่มองไปมองมาก็บอกว่าเอาไม่ได้แล้วเรา2 คนนี้อีกคนที่ยืนข้างๆถามว่าเพราะอะไรเขาเปิดบัญชีปั๊บคนนี้เป็นลูกของพระอินทร์ใครมันวางยาไม่ดูหน้าคนลูกพระอินทร์นี่เอาไปไม่ได้ถ้าขืนเอาไปเรามีโทษก่อนที่เขาจะกลับเขาก็ยกมือไหว้ค้อมหัวลงคล้ายๆแสดงความเคารพท่านก็ไม่ได้สนใจว่าเขาจะไหว้หรือไม่ไหว้ก็ตามท่านยังเพลียอยู่พอเขาหันหลังกลับก็วิ่งขึ้นไปบนเรือ2 คนบอกเร็วพวกเราจะมีโทษอีก2 คนกระโดดขึ้นเรือตาเหลือกตาลาร้องถามมีโทษอะไรเขาก็บอกว่าคนนั้นลูกพระอินทร์ใครมันวางยาไม่ดูตาม้าตาเรือนี่เราจะมีโทษกันใหญ่คนนี้ไม่มีสิทธิ์ที่ไปทำให้เขาได้เลยแล้วเรือลำนั้นก็วิ่งจุดจ้าดหายลับออกไปท่านก็หลับสบายไม่รู้สึกตัว
ตอนหลับเวลาประมาณ2 ทุ่มเศษพอตอนสายสักประมาณ2 โมงเช้าหรือ3 โมงท่านไม่มั่นใจนักความปวดเสียดท้องมันก็หายอาการต่างๆที่เป็นอยู่หายไปหมดท้องโล่งมีอาการคล้ายๆกับยาถ่ายอย่างดีมีความรู้สึกว่าอยากจะกินแกงเผ็ดไก่และต้องการเผ็ดมากๆต่อมาท่านแม่ป่วยก็ไปรักษาอยู่ที่บ้านน้าพลอยซึ่งเป็นบ้านของน้องสาวท่านแม่ก็ใช้รดน้ำมนต์กินยาบ้างในที่สุดท่านแม่ก็เสียชีวิตเมื่อท่านอายุได้14 ขวบพี่สำเภาพี่วงและท่านพ่อที่อยู่ป่าที่จังหวัดชัยนาทก็นำศพท่านแม่มาเผาที่วัดสาลีตำบลสาลีอำเภอบางปลาม้าจังหวัดสุพรรณบุรีหลังจากนั้นท่านก็มาอยู่กับยายที่บ้านหน้าวัดเลไลในคลองบางละมาดอำเภอตลิ่งชันจังหวัดธนบุรีในสมัยนั้นท่านยายปลูกบ้านไม้2 ชั้น2 ห้องให้อยู่ตามลำพังช่วงนี้เป็นช่วงที่ท่านได้ฝึกฝนตนเองให้เป็นช่างไฟฟ้าและช่างเครื่องยนต์กลไกต่างๆจนบ้านที่อยู่รกไปหมดเวลาว่างไปเรียนระนาดกับคุณลุงประดิษฐ์ไพเราะหรือท่านสอนศิลปะบรรเลงก็เลยเป็นนักระนาดกับเขาไปด้วยค่ะหลวงพ่อได้ผ่านวาระการตายถึง8 ครั้งใน EP นี้เป็นเรื่องราวของวาระการผ่านการตายครั้งที่1ถึงครั้งที่3ติดตามวาระการตายเรื่องเล่าจากหลวงพ่อตายแล้วไปไหนวาระที่4ถึงวาระที่8ใน EP ต่อไปนะคะขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับฟังขอบคุณที่จะกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อติดตามคลิปต่อไปจากตายแล้วไปไหนเรื่องเล่าของหลวงพ่อพระราชวิญญาณหลวงพ่อฤาษีของเราในคลิปถัดไปบุญรักษาทุกท่านนะคะสวัสดีค่ะ